อนที่มันระเบิดช็อตที่กลางไฟขึ้นนี่นะอย่างมันจะเอาหมูนี่เขาแล้วเนี่ยพอมันไม่แต่หล่นจะมาป้องไงก็เป็นนี่ไฟมาดูคนมีคนหนึ่งโดนสายไฟปาดขานี่ไม่เลยนะไม่เนี่ยแล้วผมกับตุ๊กมาเพื่อนเนาะพูดหรอมันเป็นยังไงสายฟ้าฟาดนะผ้าพาลุงนี่งัวอยู่หลุมนี่เดี๋ยวกันนะผ้าพางัวงัวมัดอยู่นี่นะมัดอยู่เนี่ยบ่มีอย่างหล่อสักอย่างนะอันนี้ไอ้ติเป็นห้อยไงห้อยยังห้อยผ้าเนี่ยตั้งเนี่ยจีแล้วต้องเนี่ยตัวแต่บนเนี่ยลงมานี่เอาลงไหนน้องตามลงเลยอะลงเลยครับลงเลยลงเลยลากหัวออกไปหน่อยง่ายไปเลยน้ำนี่ข้างนอกแต่ว่าที่ว่าฝนลงที่ไหนพระพาที่ไหนมันเกิดลงที่หันน่ะมันจะอยู่จักช่วงที่จังหวะที่ว่าฝนมันลงฟ้ามันลงหน่อยสายฟ้ามันลงอ่ะอันน่ะแล้วของ